สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้30ตุลาคม2562ครับช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุโซนร้อนแมดโมมีผลกระทบ30ตุลาคม2562ถึง2พฤศจิกายน2562ครับวันนี้ครับเมื่อเวลาประมาณ10 นาฬิกานะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนนะครับภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันนะครับจากพายุโซนร้อนแมดโมซึ่งขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ทะเลจีนใต้ห่างจากชายฝั่ง195 กิโลเมตรคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามเย็นวันนี้แล้วก็จะเข้าสู่ประเทศกัมพูชาต่อไปและต่อไปก็จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันตั้งแต่วันที่30ตุลาคมถึง2พฤศจิกายนเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็สายด่วน1182ด้วยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศข่าวอีกครั้งวันนี้ประมาณ17 นาฬิกาเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพายุนี้จะเป็นยังไงจะอ่อนตัวลงเป็นพายุดีเพรสชันไหมหรือว่าจะมีกำลังแรงขึ้นจะส่งผลให้นี่แหละครับตามภาคต่างๆของประเทศไทยมีอันตรายเหมือนพายุโพดูลหรือไม่นะครับติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งนี่แหละครับเขาประกาศข่าวฉบับที่8ตรงวันที่30ตุลาคม2562เมื่อเวลา10 นาฬิกานะครับก็ภาคที่จะได้รับผลกระทบก็มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ101 ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ30เนี่ยจะกระทบอยู่2ภาคคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออก31จะกระทบไปถึงภาคใต้เลยนะครับ31นี่เพราะว่าพายุมันจะเข้ามาแถบนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เหมือนเดิมภาคตะวันออกก็เหมือนเดิมนะครับวันที่1 ถึง 2ก็เข้าสู่ภาคกลางภาคใต้นะครับต่อไปตามลำดับนะครับก็จะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้อ่านที่ใต้คลิปนี้นะครับที่คอมเมนต์แรกครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ